ริงๆแดนกันช่วงนี้ครับไล่ฝนนะอย่าให้มันมาแรงกว่านี้แล้วกันเพราะว่าระบบไฟมันไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่ฮะทีมงานเตรียมถุงดำไว้ด้วยนี่คือผลงานจากไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ